สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเมาเล่าเรื่องหุ้นค่ะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่3ธันวาคม2564ค่ะ Sir Isaac Newton นะคะสำเนียงออกดัดจริตแบบฝรั่งนะคะจริงๆชื่อนี้เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะว่า Sir Isaac Newton ค่ะเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะคะ แต่เจ๊งหุ้นค่ะในคลิปก่อนนะคุณป้าเม้ามีพูดถึงเรื่องของนักลงทุนท่านนี้จริงๆไม่ใช่นักลงทุนนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้นะคะซึ่งเจ๊งหุ้นแล้วก็มี FC หลายท่านขอมาว่าอยากให้คุณป้าเม้าทำคลิปวันนี้ก็จัดให้ค่ะแต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของการลงทุนของเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะคุณป้าเม้านำประวัติคร่าวๆมาอ่านให้ฟังก่อนว่านักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ เป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะในวิกิพีเดียสารานุกรมเสรีนะเรื่องราวของเซอร์ไอแซคนิวตันแต่ว่าคุณป้าเมาคัดย่อๆมาเพียงบางส่วนเท่านั้นเองนะคะบอกว่าเซอร์ไอแซคนิวตันเป็นชาวอังกฤษนะคะเกิดเมื่อวันที่25ธันวาคมตรงกับวันคริสต์มาสซะด้วยคริสต์ศักราช1641 หรือคิดเป็นพุทธศักราชคือ2184นะคะถึงก็คือเสียชีวิตเมื่อวันที่20มีนาคมคริสต์ศักราช1725หรือพศ2268นะคะมีอายุรวม84ปีตามปฏิทินจูเลียนค่ะ เซอร์ไอแซคนิวตันเป็นนักฟิสิกส์นักคณิตศาสตร์นักดาราศาสตร์นักปรัชญาธรรมชาตินักเล่นแร่แปรธาตุและนักเทววิทยาชาวอังกฤษศาสตร์นิพนธ์ของนิวตันในปีคศ1687เรื่องหลักการทางคณิตศาสตร์ของปรัชญาธรรมชาติหรือ Philosophia Naturalis Principia Mathematica เรียกกันโดยทั่วไปว่า Principia นะคะถือเป็นหนึ่งในหนังสือที่มีอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เป็นรากฐานของวิชากลศาสตร์ดั้งเดิมในงานเขียนชิ้นนี้นิวตันพรรณนาถึงกฎแรงโน้มถ่วงสากลและกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันซึ่งเป็นกฎทางวิทยาศาสตร์อันเป็นเสาหลักของการศึกษาจักรวาลทางกายภาพตลอดช่วง3ศตวรรษถัดมานิวตันแสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆบนโลกและวัตถุท้องฟ้าล้วนอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติชนิดเดียวกันโดยแสดงให้เห็นความสอดคล้องระหว่างกฎการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ของเคปเลอร์กับทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของตนซึ่งช่วยยืนยันแนวคิดดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาลและช่วยให้การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ายิ่งขึ้น นิวตันสร้างกล้องโทรทัศน์สะท้อนแสงที่สามารถใช้งานจริงได้เป็นเครื่องแรกและพัฒนาทฤษฎีสีโดยอ้างอิงจากผลสังเกตการณ์ว่าปริซึมสามเหลี่ยมสามารถแยกสีขาวออกมาเป็นหลายๆสีได้ซึ่งเป็นที่มาของสเปกตรัมแสงที่มองเห็นเขายังคิดค้นกฎการเย็นตัวของนิวตันและศึกษาความเร็วของเสียง ในทางคณิตศาสตร์นิวตันกับก็อตฟริดไลบนิซได้ร่วมกันพัฒนาทฤษฎีแคลคูลัสเชิงปริพันธ์และอนุพันธ์เขายังสาธิตทฤษฎีบทวินามและพัฒนากระบวนวิธีของนิวตันขึ้นเพื่อการประมาณค่ารากของฟังก์ชันรวมถึงมีส่วนร่วมในการศึกษาอนุกรมกำลังนิวตันไม่เชื่อเรื่องศาสนา เขาเป็นคริสเตียนนอกนิกายออร์โธดอกซ์และยังเขียนงานตีความคัมภีร์ไบเบิลกับงานศึกษาด้านไสยศาสตร์มากกว่างานด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เสียอีก เขาต่อต้านแนวคิดตรีเอกภาพอย่างลับๆและเกรงกลัวในการถูกกล่าวหาเนื่องจากปฏิเสธการถือบวช ไอแซคนิวตันได้รับการยกย่องจากปราชญ์และสมาชิกสมาคมต่างๆว่าเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวโดยย่อของเซอร์ไอแซคนิวตันแต่จริงๆมีมากมายกว่านี้นะอย่างเช่นท่านเกิดมานะตอนเกิดมานี่คุณพ่อเสียชีวิตก่อนเกิด2เดือนแล้วก็คุณแม่ก็ไปแต่งงานใหม่กับนักบวชประมาณนี้แล้วก็เซอร์ไอแซคนิวตันก็ไม่ชอบพ่อเลี้ยงนะคะแล้วก็เซอร์ไอแซคนิวตันนี่ไม่ได้แต่งงานนะคะแต่ตอนบั้นปลายชีวิตนี่ก็มีอยู่กับหลานสาวช่วยดูแลอะไรประมาณอย่างนั้นเสียชีวิตตอนอายุ84นะคะตอนเกิดเนี่ยก็คือเมื่อ300กับ1ปีที่ผ่านมาแล้วทีนี้วันนี้คุณป้าเมามีบทความนะคะจากเว็บไซต์Choice นะคะเรื่อง What lesson can investors take from Sir Isaac Newton's mistakes นะคะว่าบทความนี้ตีพิมพ์เมื่อวันที่5มิถุนายน2020ก็ปีที่แล้วนี่เองนะเขียนโดยคุณไกด์นะคะบทความนี้บอกว่านักลงทุนสามารถเรียนรู้บทเรียนอะไรจากความผิดพลาดของเซอร์ไอแซคนิวตันเป็นบทความที่คุณประเมาใช้ Google Translate แปลแล้วก็มาขัดเกลาอีกทีหนึ่งถ้าคำพูดไม่ไม่เรียบเรียงและไม่ได้ราบรื่นมากนักก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆต้องใช้ทักษะในการแปลอย่างมากเวลา Google Translate เนี่ย translate ไปรอบแรกเนี่ยช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่บ่อยครั้งเนี่ยเนื้อหาในนั้นคนละเรื่องนะคะถ้าเราไม่มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เราจะพูดจริงๆเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้เนื้อหาเพี้ยนไปคนละเรื่องได้ก็คุณป้าเมาก็พยายามระมัดระวังตรงนี้แต่ว่าเชื่อว่าอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่หลุดเดี๋ยวฟังแล้วอาจจะงงๆก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าพยายามที่สุดแล้วค่ะ คุณประหลาดใจกับหัวข้อของบล็อกนี้หรือไม่ คุณอ่านถูกต้องแล้ว นักวิทยาศาสตร์ นักฟิสิกส์ นักดาราศาสตร์ และนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เซอร์ไอแซคนิวตันสูญเสียเงินหลายล้านในการลงทุนในตลาดหุ้นครั้งเดียวของเขา และใช่ การสูญเสียครั้งนี้ เช่นนี้เป็นเรื่องที่สามารถป้องกันและหลีกเลี่ยงได้ เราจะก้าวไปข้างหน้าและบอกว่านี่เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในด้านการเงินเชิงพฤติกรรม คุณอยากรู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงต้นศตวรรษ 1720 หรือพุทธศักราช 2263 เซอร์ไอแซคนิวตันได้ลงทุนในหุ้นชื่อ South Sea Company หลังจากการลงทุนราคาเพิ่มขึ้นเกือบ2เท่าในเวลาเพียง6เดือน นิวตันก็ขายหุ้นออกไปอย่างมีความสุข ปัญหาที่แท้จริงเริ่มต้นที่นี่ แม้ว่านิวตันจะขายหุ้น South Sea ไปแล้ว แต่เพื่อนๆของเขายังคงถือครองและได้กำไรมากกว่าเขา เมื่อคิดแล้วก็เกิดความเสียดาย นิวตันจึงกลับเข้าไปซื้อหุ้นของบริษัท South Sea อีกครั้ง แต่คราวนี้ราคาซื้อของเขามากกว่ามูลค่าซื้อครั้งก่อนถึง3เท่า หลังจากที่เขาเข้าสู่หุ้นอีกครั้ง ฟองสบู่ของบริษัท South Sea ก็แตก และราคาหุ้นก็ดิ่งลงอย่างแรง นิวตันสูญเสียเงินออมทั้งชีวิตไปกับหุ้น South Sea ในฤดูใบไม้ร่วงนั้น เหตุการณ์นี้นำไปสู่คำพูดที่โด่งดังของเขาว่า ฉันสามารถคำนวณการเคลื่อนที่ของดวงดาวได้ แต่ไม่สามารถพยากรณ์ความบ้าคลั่งของมนุษย์ หลังจากประสบการณ์อันเลวร้ายนี้ เซอร์ไอแซคนิวตันห้ามทุกคนรอบตัวไม่ให้พูดคำว่า South Sea ให้เขาได้ยินอย่างเด็ดขาด ทำไมเซอร์ไอแซคนิวตันจึงผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ส่งผลให้เกิดการสูญเสียนับล้าน ดังที่เราได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ นี่คือบทเรียนพฤติกรรมทางการเงินที่นักลงทุนทุกคนต้องเรียนรู้ นิวตันมีความสุขอย่างยิ่งที่ได้กำไรจากการขายหุ้นเพิ่มขึ้นถึง2เท่า เขากลับเข้าไปซื้อหุ้นอีกครั้ง เพราะเขากำลังประสบกับภาวะ Fear of Missing Out หรือ FOMO หรือกลัวการตกรถนั่นเอง เพียงเพราะเพื่อนของเขาทำเงินได้มากขึ้น เขาจึงคิดว่าเขาก็ทำได้เช่นกัน แต่เขาไม่ได้ใช้ตรรกะในการตัดสินใจของเขาเอง
หากนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งกาจที่สุดสามารถทำผิดแบบนี้ได้ ใครๆก็ทำผิดได้ บทเรียนจากความผิดพลาดของเซอร์ไอแซคนิวตันข้อที่1ฟังคนอื่นแต่ให้เชื่อสัญชาตญาณของคุณเองเพียงเพราะเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานหรือญาติของคุณลงทุนในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเป็นการซื้อที่ดีอย่ายอมแพ้ต่อแรงกดดันจากคนรอบข้างกับเงินที่หามาอย่างยากลำบากของคุณศึกษาและทำการบ้านด้วยตัวของคุณเองก่อนซื้อหุ้นใดๆ หากคุณไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ ให้ปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญและตัดสินใจลงทุนก็ต่อเมื่อคุณมีความมั่นใจ100%บทเรียนข้อที่2ราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นทุกตัวไม่ได้เป็นโอกาสในการซื้อที่ดีบางครั้งหุ้นที่อ่อนแอโดยพื้นฐานจะสร้างผลตอบแทนได้ดีมากก่อนที่ราคาจะตกการตัดสินใจโดยพิจารณาจากราคาหุ้นเพียงอย่างเดียวจะเป็นอันตรายต่อพอร์ตหุ้นของคุณอย่างมากหากคุณต้องการลงทุนระยะยาวจำเป็นต้องมีการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานอย่างละเอียดก่อนจะลงทุนในหุ้นใดๆโปรดจำไว้ว่าราคาหุ้นไม่ได้สะท้อนถึงคุณภาพของบริษัทเสมอไปบทเรียนข้อที่3สุดท้ายอย่าเป็นผู้แพ้ที่เจ็บปวดเรียนรู้จากความผิดพลาดของคุณนิวตันห้ามทุกคนรอบตัวเขาไม่ให้พูดคำว่า South Sea เนื่องจากเขาไม่สามารถรับมือกับความสูญเสียของเขาได้เขาจึงตัดสินใจอย่างสุดโต่งนี้แต่การตัดสินใจที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียวไม่ได้เป็นตัวกำหนดตลาดทั้งหมดเราได้เห็นนักลงทุนจำนวนมากที่มีประสบการณ์ไม่ดีกล่าวโทษตลาดและทำให้นักลงทุนหน้าใหม่กลัวและเชื่อว่าตลาดหุ้นคือการพนันตลาดหุ้นไม่ใช่การพนันแต่เป็นสถานที่ที่ดีในการทำเงินอย่าปล่อยให้การสูญเสียเล็กๆน้อยๆทำให้คุณเสียกำลังใจเรียนรู้จากความผิดพลาดของคุณและสร้างพอร์ตโฟลิโอที่แข็งแกร่งด้วยหุ้นที่มีพื้นฐานดี การลงทุนในตลาดหุ้นเป็นเรื่องของความน่าจะเป็น คุณควรทำตามขั้นตอนเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไร คุณไม่จำเป็นต้องมี IQ สูงเพื่อทำกำไรในตลาดหุ้น สิ่งที่คุณต้องมีคือวินัย ความอดทน และการควบคุมอารมณ์ของคุณ และนั่นก็คือทั้งหมดของบทความจากเว็บไซต์ The Choice นะคะ What lesson can investors take from Sir Isaac Newton's mistakes เราจะเรียนรู้มีบทเรียนอะไรจากความผิดพลาดของ Sir Isaac Newton นั่นเองนะคะทีนี้บทความเดียวไม่พอนั่นเป็นบทความของต่างประเทศคุณประเมาไปพบอีกบทความหนึ่งซึ่งเขียนโดยคนไทยในเว็บไซต์ Way Investment นะคะซึ่งบทความนี้เรื่องเมื่อเซอร์ไอแซคนิวตันเจ๊งหุ้นนะคะโพสต์เมื่อวันที่9กรกฎาคม2558หรือเมื่อ6ปีที่แล้วนั่นเองมาดูกันนะคะว่าในมุมมองของนักลงทุนไทยที่เขียนบทความวิเคราะห์เกี่ยวกับการลงทุนของเซอร์ไอแซคนิวตันเมื่อ300ปีที่แล้วบอกไว้ว่าอย่างไรบ้าง จริงหรือที่ว่าไม่ฉลาดเลยทำให้ขาดทุน มีคำถามหนึ่งมาทางอีเมลจริงๆไม่เชิงถามแต่เป็นการปรับทุกข์จากการขาดทุนมากกว่าแต่เขาทิ้งท้ายไว้น่าสนใจอารมณ์ประมาณว่าเป็นเพราะเขาไม่ค่อยฉลาดหรือเปล่าที่ทำให้ขาดทุนอย่างนี้ผมตอบไปยาวพอควรแต่อยากเอาเรื่องที่ตอบมาแชร์เพราะเชื่อว่าลึกๆเวลาที่ท่านเจอ bad day วันขาดทุนหนักโอกาสจะมีความคิดแบบนี้วูบเข้ามาก็อาจจะมีได้มีเพื่อนผมคนหนึ่งเคยกล่าวว่าความโง่นี่มันเป็นประเด็นปมด้อยที่คนทั่วไปมักเอามาซ้ำเติมตัวเองได้เสมอแต่การเทรดหุ้นหรือการลงทุนผมว่าความโง่มันไม่ได้เป็นเหตุผลหลักในการล้มเหลวหรือขาดทุนเสมอไปแน่นอนกรณีที่ไปหลงเชื่อข้อมูลที่ผิดหรือฟังความคิดเห็นที่ผิดและตัดสินใจซื้อขายตามอันนั้นอาจจะเรียกว่าโง่ได้แต่การเทรดหุ้น
หรือการลงทุนผมว่าความโง่มันไม่ได้เป็นเหตุผลหลักในการล้มเหลวหรือขาดทุนเสมอไปแน่นอนกรณีที่ไปหลงเชื่อข้อมูลที่ผิดหรือฟังความคิดเห็นที่ผิดและตัดสินใจซื้อขายตามอันนั้นอาจจะเรียกว่าโง่ได้อันนี้ซ้ำขออภัยค่ะแต่กรณีที่เป็นความโง่โดยกำเนิดหรือความโง่ตามระดับ IQ ผมว่ามันไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นเพราะการเทรดมันเป็นการตัดสินใจซื้อขายที่บางครั้งไม่ต้องใช้สติปัญญาขั้นสูงในการวิเคราะห์อะไรมากเมื่อเทียบอย่างการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์หรือพิสูจน์สมการระดับโลกอะไรแบบนั้นเพียงแค่มีสติมีปัญญารับมือกับอารมณ์ความกดดันได้ตัดสินใจไปตามแผนตามระบบที่เตรียมมาอย่างดีโอกาสล้มเหลวหรือขาดทุนหนักมันก็ไม่เกิดแล้ว เพราะเรารับมือกับความเสี่ยงที่เกิดได้เสมอ ทีนี้ถ้ายังไม่เชื่อ ผมอยากจะเอาตัวอย่างเรื่องราวของบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลก เช่น ท่านเซอร์ไอแซคนิวตัน บุคคลท่านนี้ใครเรียนวิทยาศาสตร์ต้องรู้จัก ชายคนนี้กับผลแอปเปิลวงเล็บสังเกตการตกของลูกแอปเปิล ผู้คิดค้นทฤษฎีแรงโน้มถ่วงอันโด่งดังและกลายเป็นรากฐานของแรง G gravity นะที่ทำให้เกิดผลทางการนำไปใช้ต่อยอดมากมาย นิวตันเป็นตัวแทนของคนฉลาดอัจฉริยะนักฟิสิกส์ผู้คิดค้นกฎอันเป็นประโยชน์และสมการที่ซับซ้อนแต่เขาเองก็ต้องมาพลาดในเกมเก็งกำไรในตลาดหุ้นเป็นเหยื่อให้กับฟองสบู่นิวตันทำงานเก็บเงินมีชื่อเสียงเขาเริ่มแสวงหาอิสรภาพทางการเงินโดยการเข้ามาในตลาดหุ้นตอนนั้นตลาดเก่งกำไรสร้างผลตอบแทนหลายเท่ามันมีโฆษณาชวนเชื่อมานานแล้วตั้งแต่ในยุคนั้นเพราะมนุษย์เกิดมาพร้อมกับความโลภและความอยากมีกันทุกคนนิวตันในยุค 1719 หรือเมื่อ 300 กับ 2 ปีมาแล้วใช่ไหมคะ ประมาณนั้น เขาเองเริ่มเข้ามาในตลาดหุ้นลงทุนกินเงินปันผล แต่แล้วก็มาพลาดในตอนวิกฤต South Sea Bubble ด้วยแนวคิดที่ต้องการได้เงินมากๆ เขาเริ่มเอาเงินไปลงทุนในกระดาษกับบริษัท South Sea บริษัทร่วมทุนรัฐและเอกชนที่มีสหราชอาณาจักรเป็นผู้หนุนหลังได้ประโยชน์จากการเดินเรือขนส่งสินค้าข้ามมหาสมุทรโดยเฉพาะการค้าขายสินค้ามาจากทวีปอเมริกาใต้สินค้าต่างๆทาสและอื่นๆราคาหุ้นถูกปั่นจากเจ้ามือนั่นคือผู้ถือหุ้นใหญ่ร่วมกับนักการเมืองบางคนที่ใช้การสร้างราคาทำให้คนแห่เข้ามาซื้อราคาเพิ่มสูงรวดเร็วนิวตันก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปซื้อหุ้นจนกำไรได้มหาศาลอันนี้ก็เป็นภาพของเขาเรียกว่า Stock Certificate หรือใบหุ้นในสมัยนั้นนะคะเมื่อปี 1720 นะคะคือเมื่อ 300 กับ 1 ปีที่แล้วนะคะเป็นใบหุ้นที่บอกว่าได้รับเงินจำนวน 200 กับ 5 ปอนด์นะนี่200 กับ 5 ปอนด์สำหรับการซื้อหุ้นSouth Sea นั่นเองนะคะก็ลงวันที่3ที่ลอนดอนนะคะลงวันที่30พฤศจิกายน1720นั่นเองไม่น่าเชื่อว่ายังจะมีภาพเก่าๆแบบนี้ให้เราดูบนโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะในเซอร์ทิฟิเคตอันนี้ตามบทความของCMA Investment นี่มีเซอร์ทิฟิเคตฉบับนี้แต่ว่าคุณประเมาไปค้นพบในอินเทอร์เน็ตก็ค้นพบว่าในปี1720นะคะมีในวันที่13เดือนนี้ไม่เห็นนะคะมีชื่อของไอแซคนิวตันเป็นชื่อผู้รับน่าจะเป็นในช่วงเดียวกันนั้นนั่นเองค่ะมาต่อกันที่บทความค่ะในตอนนั้นหุ้น South Sea กลายเป็นเหมือนคุ้มทองที่คนชั้นกลางเข้าซื้อเพื่อสร้างผลตอบแทนราคาหุ้นพุ่งอย่างรวดเร็วจากเรื่องราวสร้างข่าวดีจากการหาประโยชน์กำไรจากการค้าขาย
ถาดที่โตบวกกับการปั่นราคาที่รายใหญ่อันมีหุ้นบริษัท South Sea ขายหุ้นล็อตแรกแล้วนำเงินมาปั่นราคาซื้อหุ้นตัวเองกลับเพื่อสร้างราคาให้สูงไปอีกบวกกับแรงเชียร์ทำให้จำนวนมากคนจำนวนมากหลงเชื่อมีกำไรอยากได้กำไรอีกหาเงินมาเติมไม่รู้จบช่วงเวลาความสุขเกิดช่วง5ปีขออภัยค่ะเกิดช่วง5เดือนในปี1720นิวตันซื้อหุ้นครั้งแรกจากการชวนของเพื่อนเขาทำเงินได้มหาศาลจาก300ปอนด์มาเป็น 1,000 ปอนด์ใน3สัปดาห์ทุกคนต่างแย่งจะเข้าซื้อหุ้นของบริษัทเพราะราคาเติบโตไม่หยุดนิวตันเองขายหุ้นล็อตแรกออกมาเขาหยุดรอดูหลายสัปดาห์แต่ราคาหุ้นยังขึ้นแบบไม่หยุดไม่มีทีท่าว่าจะหยุดจนทำให้เขาต้องเอาเงินทั้งหมดบวกเงินใหม่เติมไปอีกจำนวนมากเพื่อกลับไปซื้อหุ้นอีกครั้งพร้อมผู้คนบ้าคลั่งไล่ซื้อหุ้นนี้ในตลาดราคาหุ้นวิ่งจาก600ปอนด์ไปทำจุดสูงสุด 1,050 ปอนด์เขามีความสุขทุกคนมีกำไรนิวตันถือหุ้นรอบ2ยาวนานกว่าเดิมเขาเห็นกำไรในพอร์ตเติบโตหลาย100%และไม่คิดจะขายแต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อสงครามระหว่างสหราชอาณาจักรและสเปนเกิดขึ้นสงครามยืดเยื้อทำให้ South Sea ไม่สามารถเดินทางขนส่งสินค้าได้ตามสัญญาและเป็นหนี้จำนวนมากมีการขายหุ้นออกมาอย่างหนักและเกิดการแพนิคจนทำให้ฟองสบู่แตกราคาใช้เวลาไม่กี่เดือนร่วงจาก 1,050 ปอนด์ลงมาที่200ปอนด์ก่อนไปจบที่จุดเริ่มต้นของฟองสบู่ที่175ปอนด์ท่านเซอร์ไอแซคนิวตันยอมขายขาดทุนตอนปลายปี1720ก่อนบริษัทจะกลายเป็นศูนย์เหมือนข่าวลือที่ออกมาตอนนั้นท่านเซอร์ขาดทุนไป 20,000 ปอนด์คิดเป็นเงินในปัจจุบันมากถึง3ล้านปอนด์เลยทีเดียววิกฤตครั้งนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับวิกฤตฟองสบู่ดอกทิวลิปก่อนหน้า South Sea Bubble เป็นอีกฟองสบู่ที่เกิดทำให้นักลงทุนนักเก็งกำไรจำนวนมากต้องหมดตัวและสิ้นหวังขาดทุนหนักทำให้ตลาดหุ้นเงียบเหงาไปนานหลายปีและนี่ก็คือกราฟของหุ้น South Sea Stock นะคะเริ่มตั้งแต่ December 1718ตรงนี้นะคะถึง December 1721 3ปีนะคะจากจุดนี้ประมาณ100ต้นๆแล้วก็ราคาอยู่แถวนี้มานาน1718จนประมาณ1719 1720นะคะเซอร์ไอแซคนิวตันมาซื้อตรงนี้ค่ะที่ประมาณ300หุ้นใช่ไหมคะ300ปอนด์ประมาณนี้ค่ะตรงนี้เสร็จแล้ว Newton exits happy ตรงนี้เขาก็ขายนะคะด้วยความมีความสุขยังมีความสุขเพราะกำไรขึ้นมา2เท่าเป็นเด้งเลยนะคะ Newton's friends get rich แล้วก็พอนิวตันขายไปแล้วเพื่อนเขายังถือต่อเพื่อนเขาก็กำไรแล้วก็นิวตันก็รู้สึกว่าเพื่อนทำได้เขาก็ต้องทำได้เขาก็กลับเข้าไปซื้อใหม่ค่ะ Newton re-enters with a lot ก็นิวตันเข้าไปกลับเข้าไปซื้อใหม่นะตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นมา3เท่าเขาซื้อแล้วมันก็ไปต่อค่ะไปที่1,050เขาเข้าไปซื้อเพิ่มขึ้นมา3เท่าก็คือตอนนั้นซื้อ200กับ5ปอนด์ตอนนี้ก็ประมาณ600ปอนด์ขึ้นไปประมาณ 1,000 กว่าปอนด์1,000กับ50ปอนด์หลังจากนั้นนะเกิดสงครามราคาก็ไหลลงมาตลอดแล้วก็ Newton exits broke นิวตันก็ขายจุดนี้ขาดทุนหนักไปประมาณ 20,000 ปอนด์นั่นเองและหลังจากนั้นหุ้นตัวนี้ก็ไหลลงมาแล้วก็ล้มละลายไปในที่สุดในปี1721นั่นเองก็มีอีกท่านหนึ่งในโลกอินเทอร์เน็ตก็มีการทำกราฟแบบนี้จริงๆแล้วมีเยอะมากนะคะคุณประเมาก็ห
หากราฟที่ดูแล้วเข้าใจง่ายแล้วก็ตรงนี้มีการตีเทรนด์ด้วยนะคะว่าตอนที่ราคาขึ้นไปแบบนี้เนี่ยแล้วก็ไหลลงมาตอนนั้นมีแนวรับอยู่ตรงนี้หลุดแนวรับก็ไหลลงมาตลอดเลยนั่นเองค่ะมาต่อกันที่บทความนะคะอ่านมาถึงตรงนี้หลายคนที่เพิ่งได้ยินอาจจะแปลกใจเฮ้ยนิวตันเล่นหุ้นด้วยหรือผมจำได้ล่าสุดเคยมีกระทู้ในพันทิปที่พูดถึงคนฉลาดไม่ควรมาเล่นหุ้นเพราะจะรวยกันหมดเดี๋ยวคุณประเมาคงต้องไปหากระทู้นี้แล้วมาอ่านให้ท่านฟังกันดีไหมคะเขาบอกว่ากระทู้ในพันทิปที่พูดถึงคนฉลาดไม่ควรมาเล่นหุ้นเพราะจะรวยกันหมดประเทศจะขาดกำลังในการพัฒนาผมอ่านแล้วได้แต่ขำเพราะถ้าศึกษาประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นตลาดเงินเอาจริงๆคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนฉลาด IQ 180เลยนักฟิสิกส์อัจฉริยะอย่างนิวตันเข้ามาเล่นหุ้นถ้าไม่ได้เข้าใจเกมไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ก็เป็นเหยื่อแล้วหมดตัวเช่นกันอย่างเช่นคุณประเมาก็นำคำพูดของ Warren Buffett มาประกอบให้เห็นภาพชัดนะคะ Warren Buffett บอกว่า You don't need to be a rocket scientist. Investing is not a game where the guy with 160 IQ beats the guy with 130 IQ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างจรวดเพราะการลงทุนเนี่ยมันเป็นเกมที่ไม่ใช่คนที่มี IQ 160จะสามารถเอาชนะคนที่มี IQ 130ได้ Warren Buffett ก็บอกเช่นนี้มาตลอดนะคะมาต่อกันที่บทความค่ะผมเขียนเรื่องนี้ให้อ่านอยากให้เห็นอีกมุมว่า Money Game มันเป็นเรื่องของ EQ มากกว่า IQ จิตใจจะถูกทดสอบถูกกดดันตลอดเวลายิ่งเป็นนักเก็งกำไรการติดตามดูราคาตลอดยิ่งยากไปอีกหลายร้อยเท่าที่อยู่รอดและทำกำไรได้ต่อเนื่องของแบบนี้ไม่มี miracle หรือความมหัศจรรย์ทุกอย่างจะเกิดได้สำเร็จได้ต้องลงมือทำงานหนักฝึกฝนฝึกซ้อมอย่างถูกทางเท่านั้นดังนั้นเลิกกังวลว่าจะโง่เกินไปหรือจะช้ากว่าคนอื่นหันมาตั้งใจลงมือลงแรงฝึกฝนและหาความรู้พัฒนาตัวเองดีกว่าครับแล้วก็มีอ้างอิงจากลิงก์ต่างๆตามนี้นะคะและนั่นก็คือทั้งหมดของเมื่อเซอร์ไอแซคนิวตันเจ๊งหุ้นจาก Seaway Investment นะคะโพสต์เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2558 ค่ะถ้าท่านชอบเรื่องราวให้ละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นนะในโลกอินเทอร์เน็ตใน Google เนี่ยมีเรื่องของ South Sea Bubble 1720 Great Britain มากมายให้ท่านอ่านนะเป็นเรื่องราวละเอียดมากๆนี่คุณประเมาก็นำบางส่วนมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะแล้วก็ตรงนี้มีอีกบทความหนึ่งเอามาย่อๆจริงๆแล้วเป็นเรื่องราวที่ตีพิมพ์ใน Harvard Magazine นะคะ The Damn South Sea Dam นี่คุณประเมาไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรเวลาที่ฝรั่งเขาชอบสะบทตอนแรกคุณประเมาจะแปลว่า South Sea เอ่อเฮงซวยอะไรประมาณนี้ขออภัยใช้คำไม่สุภาพแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเพราะว่ามันทำให้คนเสียหายกันเยอะมากในบทความของ Harvard Magazine ก็บอกว่าการเก็งกำไรทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสหราชอาณาจักรและการสิ้นสุดที่ไม่มีความสุขหรือ unhappy ending นะคะบันทึกไว้ใน Harvard Collection สำหรับผู้ที่ตระหนักถึงการสูญเสียหรือกำไรครั้งใหญ่การกระจายความมั่งคั่งอย่างบ้าคลั่งโชคลาภก้อนใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นกับโทมัสกายเจ้าของร้านเครื่องเขียนที่กลายเป็นผู้ใจบุญซึ่งถือหุ้น South Sea มูลค่า 54,000 ปอนด์ในเดือนเมษายนคริสต์ศักราช 1720 และขายได้ภายใน 6 สัปดาห์ต่อมาในราคา 234,000 ปอนด์4เด้งเลยนะคะเนี่ย
นะคะมากกว่าที่เซอร์ไอแซคนิวตันถืออยู่ซะอีกแต่เซอร์ไอแซคนิวตันนี่ขาดทุนไป 20,000 แต่โทมัสกายนะคะมีหุ้นอยู่เป็นมูลค่านะคะ 54,000 ปอนด์แต่6สัปดาห์นะคะขายได้สูงถึง 234,000 ปอนด์หรือ4เด้งและเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะนักวิทยาศาสตร์ปรมาจารย์ด้านโรคศาสตร์และผู้มีตรรกะมีเหตุผลเขาขายหุ้นด้วยมูลค่า 7,000 ปอนด์ในเดือนเมษายนช่วงเดียวกันนะคะด้วยผลกำไร 100% แต่โทมัสกายขายได้ผลกำไรประมาณ 400%จาก 7,000โทมัสกายขายได้ 230,000 นะคะแต่มีบางอย่างชักจูงให้เขาคือเซอร์ไอแซคนิวตันกลับเข้ามาสู่ตลาดอีกครั้งและเขาขาดทุนสูญเงินไปถึง 20,000 ปอนด์ฉันสามารถคำนวณการเคลื่อนที่ของดาวบนฟากฟ้าได้แต่ไม่สามารถคำนวณความบ้าคลั่งของผู้คนได้ไอแซคกล่าวและนี่คือบางส่วนของบทความใน Harvard Magazine คัดมาเพียงบางส่วนเพื่อจะให้เห็นเปรียบเทียบว่าในขณะที่เซอร์ไอแซคนิวตันนะคะขาดทุน 20,000 ปอนด์แต่มีท่านนี้ค่ะโทมัสกายนี่ได้ขายได้เป็นมูลค่าถึง 230,000 กว่าปอนด์นะคะ20,000 ปอนด์ในอดีตเนี่ยปัจจุบันเมื่อกี้ที่บอกว่าเท่ากับเงิน3 ล้านปอนด์ใช่ไหม3 ล้านปอนด์ตอนนี้คุณป้าเมาไม่แน่ใจว่าปอนด์หนึ่งต่อบาทถ้าประมาณ40-50 บาทเอาเฉลี่ยเป็น50แล้วกันเนาะอาจจะไม่ถึง50 บาทต่อปอนด์5 ก็น่าจะประมาณ1,000 ล้าน10,000 ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับเซอร์ไอแซคนิวตัน 1,000 หรือ 10,000 นะคะลองใช้เครื่องคิดเลขคำนวณดูก็แล้วกันนะคะทีนี้จริงๆเรื่องราวในบนโลกอินเทอร์เน็ตมีเยอะมากนะมีทุกประเทศทั่วโลกนี่นำเรื่องราวของเซอร์ไอแซคนิวตันไปเป็นบทเรียนนะคะแล้วมีตอนหนึ่งของคำกล่าวนะคะก็คือโค้ดของวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าเมื่อนานมาแล้วเซอร์ไอแซคนิวตันได้ใช้กฎการเคลื่อนที่3ข้อแก่เราซึ่งเป็นงานของอัจฉริยะแต่พรสวรรค์ของเซอร์ไอแซคไม่ได้ต่อยอดไปถึงการลงทุนเขาขาดทุนมหาศาลในช่วงฟองสบู่ South Sea ซึ่งเขาได้อธิบายในภายหลังว่าผมคำนวณการเคลื่อนไหวของดวงดาวได้แต่ไม่สามารถพยากรณ์ความบ้าคลั่งของมนุษย์ได้ถ้าเขาไม่ได้รับบาดแผลจากการสูญเสียนี้เซอร์ไอแซคอาจจะค้นพบกฎการเคลื่อนที่ข้อที่4สำหรับนักลงทุนโดยรวมในวันนี้ซึ่งก็คือผลตอบแทนจะลดลงเมื่อการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นนี่ก็เป็นประโยคฮิตที่นำมาใช้กันทั่วนะคะว่า I can calculate the movement of stars but not the madness of men นะเซอร์ไอแซคนิวตันกล่าวว่าผมสามารถคำนวณการเคลื่อนที่ของเทหวัตถุบนท้องฟ้าแต่ไม่สามารถพยากรณ์ความบ้าคลั่งของฝูงชนได้นิวตันกล่าวเช่นนี้เพราะเขาเคยเจ๊งหุ้นขาดทุนคิดเป็นเงินเทียบเท่า3 ล้านดอลลาร์ในปัจจุบันแต่จริงๆเป็น3 ล้านปอนด์มากกว่านะคะในปัจจุบันนั่นเองค่ะแล้วก็ขอจบท้ายด้วยคำคมอีกประโยคหนึ่งของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะบอกว่า we don't have to be smarter than the rest we have to be more disciplined than the rest เราไม่จำเป็นต้องฉลาดกว่าคนอื่นเราเพียงต้องการที่จะมีวินัยมีระเบียบวินัยมากกว่าคนอื่นเท่านั้นในการลงทุนจึงจะประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะเป็นประโยคที่วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดแล้วก็มีผู้นำมาใช้เสมอนะคะอ้างอิงกล่าวถึงเป็นข้อคิดเตือนใจในการลงทุนว่าเราไม่จำเป็นต้องฉลาดมากเพียงแต่เราต้องมีวินัยในการลงทุนนั่นเองค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ประตูรีโมทหลังคากันศาสตร์กรอนประตูดิจิตอลโดยล็อกบอยนะคะท่านสามารถติดตามรายละเอียดนะจากล็อกบอย
ผ่าน Facebook Fanpage หรือ LINE Official Account นะคะพิมพ์เครื่องหมายแล้วก็ Lockboy เพื่อ add friend แล้วก็เข้าไปสอบถามดูว่าประตูรีโมทประตูกลอนประตูรีโมทที่เปิดด้วยมือถือจากที่ไหนก็ได้ซึ่งตอนนี้มีราคาเริ่มต้น 15,900 บาทมีฟรีเซ็นเซอร์กันหนีบและอุปกรณ์ต่อ Wi-Fi เปิดประตูจากมือถือได้มีบริการผ่อน 0% 3 เดือนด้วยนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านให้ข้อคิดเตือนใจเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ไม่ต้องเสียใจค่ะว่าในอดีตเราเคยเสียหายจากการลงทุนแล้วก็มัวแต่โทษตัวเองว่าเราไม่ฉลาดจริงๆแล้วคนที่ฉลาดที่สุดอย่างเซอร์ไอแซคนิวตันก็ขาดทุนมหาศาลตอนนั้นในปี1720นะคะก็ท่านเสียชีวิตในปี1725ท่านเสียชีวิตตอน84เพราะฉะนั้นตอนที่ขาดทุนหมดตัวนั้นอายุ79ถึง80ปีเลยทีเดียวนะคะนั่นมาเสียหายตอนวัยเกษียณตอนที่อายุมากแล้วนี่เป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับคนที่ฉลาดที่สุดเพราะฉะนั้นการลงทุนให้ประสบความสำเร็จไม่จำเป็นต้องฉลาดค่ะแต่เราต้องมีวินัยค่ะขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีวินัยแล้วก็มีความรู้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะโชคดีในการลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะ